ชาวบ้านโป่งน้ำร้อนตำบลเสริมกลางอำเภอเสริมงามจังหวัดลำปางทำความสะอาดบ้านเรือนและเก็บกวาดดินโคลนซากกิ่งไม้และขยะหลังเกิดเหตุน้ำป่าไหลบ่ามาตามลำห้วยแม่เสริมเข้าท่วมบ้านเรือนที่อยู่ติดลำห้วยเมื่อช่วงเย็นวานนี้ค่ะในปันวันดูผู้ใหญ่บ้านโป่งน้ำร้อนบอกว่าหลังมีฝนตกหนักในหมู่บ้านและป่าลึกขุนแม่เสริมและขุนแม่ปริกที่มีเขตรอยต่อติดกับจังหวัดลำพูนซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ 4-5 กิโลเมตรเกิดน้ำป่าไหลทะลักเข้าท่วมหมู่บ้านรวมทั้งโรงเรียนบ้านโป่งน้ำร้อนอย่างรวดเร็วชาวบ้านต้องอพยพและเร่งขนย้ายทรัพย์สินขึ้นไปไว้บนที่สูงค่ะหลังเหตุการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติเจ้าหน้าที่ได้ออกสำรวจพื้นที่และพบว่าไม่มีผู้ได้รับอันตรายแต่ว่ามีบ้านเรือนถูกดินโคลนทะลักเข้าท่วมมีวัวถูกกระแสน้ำพัดหายไป3ตัวส่วนความเสียหายจากพายุและความเสียหายในหมู่บ้านอื่นๆนั้นยังอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลค่ะส่วนที่อำเภอเถินเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเถินเร่งซ่อมแซมระบบจ่ายกระแสไฟฟ้าแรงสูงหลังพายุฤดูร้อนพัดกระหน่ำเมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้เสาไฟฟ้าแรงสูงริมถนนพหลโยธินสายตากลำปางหักโค่นหลายจุดส่วนในตำบลแม่ปะอำเภอเถินก็มีบ้านเรือนเสียหายรวม4หมู่บ้านส่วนใหญ่หลังคากระเบื้องแตกเสียหายจากลูกเห็บที่ตกลงมาในพื้นที่ไม่ต่างไปจากที่ตำบลด่านแม่ละเมาอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะเกิดพายุลูกเห็บพัดถล่มหมู่บ้านธงชัยซึ่งเป็นหมู่บ้านของกลุ่มชาติพันธุ์ม้งทำให้บ้านเรือนเสียหาย7หลังและมีผู้บาดเจ็บ2คนเนื่องจากต้นไม้หักล้มทับบ้านเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและทหารกองกำลังนเรศวรต้องให้ความช่วยเหลือชาวบ้านอย่างเร่งด่วนรวมทั้งเร่งเปิดเส้นทางสายอำเภอพบพระอำเภออุ้มผางหลังเสาไฟฟ้าและต้นไม้ล้มขวางถนนหลายจุดด้านนายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเตือนประชาชนให้ระมัดระวังพายุลูกเห็บที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกค่ะเหล่ากาชาดพิจิตรร่วมกับเจ้าหน้าที่ป้องกันสาธารณภัยพิจิตรและฝ่ายปกครองอำเภอโพประทับช้างนำถุงยังชีพน้ำดื่มและเงินช่วยเหลือมอบให้แก่ผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่ตำบลไผ่ท่าโพอำเภอโพประทับช้างขณะที่การสรุปความเสียหายจากพายุฤดูร้อนที่ผ่านมามีพื้นที่ได้รับผลกระทบ9อำเภอค่ะบ้านเรือนเสียหาย103หลังวัด2แห่งและโรงเรียนเสียหาย1แห่ง